ใจตอนที่1โรงแรมพฤกษานนท์เป็นโรงแรมหรูใจกลางเมืองที่มีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านไปมาและการจราจรบนพื้นถนนก็คลาคล่ำด้วยรถยนต์หรูหราหลากหลายผู้คนสัญจรไปมาอย่างเร่งรีบวุ่นวายแต่ภายในโรงแรมหรูตกแต่งดูดีมีสไตล์แนวอนุรักษ์อบอุ่นด้วยกลิ่นอายความเป็นไทยที่สงบร่มเย็นทับพฤกษานนท์หนุ่มใหญ่เจ้าของโรงแรมที่รับมรดกมหาศาลจากครอบครัวเขารวยหล่อเท่และเป็นสุภาพบุรุษเป็นผู้ชายที่เพรียบพร้อมสมบูรณ์แบบยิ่งเช้านี้ทับเข้าห้องฟิตเนสที่อยู่ติดกับสระว่ายน้ำตามปกติเมื่อออกกำลังกายเสร็จเขาเดินไปหยิบผ้าขนหนูผืนเล็กเช็ดเหงื่อพลางเดินเปิดประตูด้านข้างสระว่ายน้ำออกไปเขามองไปที่สระน้ำเห็นแหม่มวัยกลางคนเข้ามาที่สระว่ายน้ำทาครีมกันแดดดูแลชุดแล้วค่อยๆหย่อนตัวลงว่ายน้ำในสระอย่างสบายใจทับเดินผ่านไปสบายๆผ่อนคลายทันใดเขาก็ชะงักกึกเมื่อได้ยินเสียงแหม่มตะโกนสุดเสียงทับหันควับเห็นแหม่มกำลังผุบโผล่อยู่กลางสระเขาวางสัมภาระถอดรองเท้าผ้าใบอย่างเร็วกระโจนลงสระว่ายน้ำพุ่งไปช่วยแหม่มทันทีเขาประคองแหม่มพาขึ้นขอบสระไปนั่งที่เก้าอี้ริมสระผู้จัดการโรงแรมและเจ้าหน้าที่โรงแรมวิ่งเข้ามาดูอย่างตกใจขอบคุณมากๆที่ช่วยฉันแหม่มพูดช้าๆอย่างไม่หายตื่นเต้นทับแปลกใจถามว่าพูดภาษาไทยได้ด้วยหรือแหม่มบอกว่านิดหน่อยเพราะมาเมืองไทยบ่อยทับยิ้มแล้วหันพูดกับผู้จัดการเรียบๆว่าน่าจะหาเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลบริเวณสระน้ำด้วยแม้ว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะว่ายน้ำเป็นแต่ก็อาจเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดอย่างวันนี้ขึ้นได้ผู้จัดการรับคำว่าจะจัดการภายในวันนี้เลยทัพพยักหน้าฝากดูแลแขกต่อด้วยแล้วขอตัวไปหยิบโทรศัพท์และรองเท้าที่ถอดไว้พนักงานรีบไปช่วยหยิบทั้งโทรศัพท์และรองเท้าแล้วส่งโทรศัพท์ให้อย่างนอบน้อมบอกว่าตนจะถือรองเท้าให้เองแต่ทัพให้ส่งรองเท้ามาด้วยตนถือเองได้พนักงานจึงส่งให้อย่างนอบน้อมแหม่มมองทัพอย่างชื่นชมถามผู้จัดการว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใครขุนทัพพฤกษานนท์เจ้าของโรงแรมนี้ครับหล่อเก่งใจดีเพอร์เฟกต์มากๆแหม่มอย่างชื่นชมผู้จัดการโรงแรมยิ้มอย่างภูมิใจทัพเดินจากมาไม่นานก็ได้รับโทรศัพท์จากโรงเรียนของลูกแก้วลูกสาววัยกำลังน่ารักเขารีบรับสายด้วยความแปลกใจสวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณทัพต้องขอโทษที่โทรมารบกวนนะคะแต่น้องลูกแก้วงอแงไม่ยอมซ้อมการแสดงนะคะทัพถามว่าทำไมน้องอยากให้คุณทัพมาดูด้วยค่ะทัพถามว่าวันนี้แค่ซ้อมไม่ใช่เหรอตนตั้งใจไปดูวันแสดงจริงอยู่แล้วอาจารย์บอกว่าใช่แต่วันนี้เป็นวันซ้อมใหญ่เราจะแต่งตัวแต่งหน้าเหมือนวันจริงทุกอย่างผู้ปกครองท่านอื่นมาดูการซ้อมด้วยน้องคงอยากถ่ายรูปกับคุณพ่อทัพถามว่าซ้อมกี่โมงพออาจารย์บอกว่า8:30เขาถามอีกว่าตอนนี้ลูกแก้วทำอะไรอยู่อาจารย์บอกว่ากำลังแต่งหน้าอยู่เขารับปากทันทีว่าตนจะรีบไปทัพไปที่ห้องพักอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดหล่อภูมิฐานเป็นนักบริหารเต็มตัวแล้วรีบขับรถออกไปดูนาฬิกาแล้วคาดว่าป่านนี้ลูกแก้วคงแต่งตัวเสร็จแล้วเห็นถนนข้างทางค่อยข้างโล่งจึงเหยียบคันเร่งเร็วขึ้นแต่ก็ยังขับด้วยความระมัดระวังเต็มที่ห้องยิมของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ถูกดัดแปลงเป็นห้องแต่งตัวของบรรดาเชียร์ลีดเดอร์กีฬาสีของโรงเรียนมุมหนึ่งช่างกำลังแต่งหน้าให้เฟื่องระดาซึ่งจะเป็นดัมเมเยอร์ควงคทานำขบวนพาเหรดสีของตนลงสนามแข่งกับสีอื่นๆเพื่อนๆต่างชมกันอย่างตื่นเต้นว่าเฟื่องระดาสวยมากรับรองว่าขบวนพาเหรดสีของเราต้องได้ที่1แน่แค่ดัมเมเยอร์เราก็กินขาดแล้วการดาท่าทางทอมๆห้าวๆเพื่อนคู่ใจของเฟื่องระดาฟันธงบอกเฟื่องระดาว่าแกต้องเต็มที่เลยนะเพื่อนเอาถ้วยขบวนพาเหรดที่1มาให้พวกเราให้ได้ฉันน่ะเต็มที่อยู่แล้วพอดีเพื่อนสตาฟวิ่งเข้ามาเร่งให้รีบออกไปตั้งขบวนเพราะอีก10นาทีงานจะเริ่มแล้วทุกคนจึงรีบออกไปตั้งแถวรอเฟื่องระดาแต่งตัวเสร็จเตรียมจะออกไปฉุกคิดได้ถามการดาว่าโทรศัพท์ของตนล่ะการดาบอกว่าอยู่ในกระเป๋าที่โต๊ะเฟื่องระดาวิ่งไปที่กระเป๋าบอกว่าขอโทรศัพท์หาพ่อหน่อยเฟื่องระดาหยิบโทรศัพท์ออกมากดโทรออกพอดีเพื่อนที่เก็บของเสร็จหันวิ่งพรวดออกไปชนเฟื่องระดาอย่างจังจนโทรศัพท์ตกพื้นเฮ้ยเฟื่องระดาตกใจมากเฮ้ย
ทับร้องในวินาทีเดียวกันด้วยความตกใจสุดขีดเมื่อรถชนร่างของเฟื่องพ่อของเฟื่องระดาที่กำลังเดินคุยโทรศัพท์ก้าวลงจากทางเท้าจะข้ามถนนจนร่างเฟื่องลอยขึ้นและตกลงมาอย่างแรงท่ามกลางเสียงหวีดร้องของผู้คนเฟื่องระดาหยิบโทรศัพท์ขึ้นหน้าจอแตกแต่ยังมีรูปของเฟื่องระดาในชุดนักเรียนกอดกับพ่อยิ้มแย้มมีความสุขพริบตาเดียวจอโทรศัพท์ก็ดับวูบเฟื่องระดาพยายามเปิดอีกแต่เปิดไม่ได้แล้วพอดีสตาฟมาเร่งให้รีบไปตั้งขบวนเฟื่องระดารีบเก็บโทรศัพท์ใส่กระเป๋าแล้ววิ่งตามเพื่อนไปเวลาเดียวกันทัพรีบเปิดประตูลงมาเห็นเฟื่องนอนคว่ำหน้าอยู่เลือดเต็มตัวเขาถลาเข้าประคองพยายามบอกคุณครับทำใจดีๆไว้นะครับผมจะพาคุณส่งโรงพยาบาลพลางเหงยมองกลุ่มคนที่เริ่มเข้ามามุงใครก็ได้ครับช่วยผมประคองคนเจ็บขึ้นรถหน่อยนักศึกษาคนหนึ่งรีบเข้าไปช่วยเฟื่องยังมีสติเขายกมือจับแขนทัพพยายามพูดอย่างอ่อนแรงระดาทัพถามว่าจะให้ตนโทรบอกคนชื่อระดาใช่ไหมเดี๋ยวส่งเขาไปโรงพยาบาลแล้วจะตามให้ถ้าผมไม่รอดฝากระดาด้วยเฟื่องมองหน้าทัพรอคำตอบมือที่จับแขนทัพบีบแรงขึ้นด้วยแรงครั้งสุดท้ายครับผมสัญญาทัพรีบบอกสิ้นเสียงทัพเฟื่องหลับตาคอพับนักศึกษาที่มาช่วยเร่งให้รีบเถอะคุณลุงหมดสติแล้วทั้งสองรีบประคองร่างเฟื่องไปที่รถเวลาเดียวกันที่สนามกีฬาโรงเรียนเฟื่องระดาเดินนำขบวนพาเหรดสีลงสนามอย่างสง่างามเฟื่องระดาควงคทาอย่างสวยงามท่ามกลางเสียงกรีดอย่างตื่นเต้นรอบสนามเฟื่องระดาทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถแต่สายตาอดมองไปที่เต็นท์ผู้ปกครองไม่ได้พยายามมองหาพ่อไปทั่วแต่ก็ต้องผิดหวังเวลาเดียวกันทับอยู่ที่หน้าห้องฉุกเฉินเขามองไปที่ประตูห้องอย่างกังวลครูหนึ่งนึกขึ้นได้รีบล้วงกระเป๋าเสื้อสูทและชะงักเมื่อสัมผัสเลือดของเฟื่องที่เปื้อนเสื้อเขาถอดเสื้อพับครึ่งวางข้างตัวแล้วเดินไปจากห้องฉุกเฉินโทรไปที่โรงเรียนลูกแก้วทับขอโทษที่มาร่วมงานไม่ได้เพราะรถเกิดอุบัติเหตุรบกวนอาจารย์ช่วยบอกลูกแก้วด้วยพอหันกลับมาก็แปลกใจเมื่อเห็นสร้อยทองเดินมากับสร้อยสนสร้อยทองพูดเสียงดังอย่างไม่พอใจเร่งให้สร้อยสนเดินเร็วๆพอเห็นพยาบาลออกจากห้องฉุกเฉินก็ปราดเข้าไปถามว่าสามีตนอยู่ห้องนี้ใช่ไหมพยาบาลถามว่าหมายถึงคุณเฟื่องใช่ไหมสร้อยทองบอกทันทีว่าใช่สร้อยสนรีบถามอย่างเป็นห่วงคุณลุงเป็นยังไงบ้างคะปลอดภัยแล้วใช่ไหมคะใจเย็นๆนะคะคุณหมอกำลังพยายามรักษาอยู่เดี๋ยวต้องรอคุยกับคุณหมอค่ะดิฉันขอตัวก่อนพยาบาลตอบแล้วรีบเดินไปสร้อยทองมองตามบ่นอย่างไม่พอใจว่าลีลาเหลือเกินบอกหน่อยก็ไม่ได้ว่าอาการเป็นยังไงสร้อยสนบอกแม่ว่าเบาๆหน่อยเดี๋ยวเขาได้ยินแล้วจะทำไมสร้อยทองเสียงดังอย่างไม่แยแสหันมองไปรอบๆถามว่าแล้วเนี่ยไอ้คนที่ชนมันหายหัวไปไหนแม่บอกแล้วว่าให้เร็วๆป่านนี้มันคงหนีไปแล้วมั้งเลวจริงๆเจ็บตัวแล้วยังต้องมาเสียเงินอีกแล้วนี่ถ้าคุณเฟื่องเขาเกิดพิการขึ้นมาฉันไม่แย่เหรอโอ๊ยแค่คิดก็ปวดหัวแล้วสร้อยสนบอกว่าแม่อย่าเพิ่งคิดคุณลุงอาจจะบาดเจ็บนิดหน่อยก็ได้ชวนไปนั่งรอกันก่อนดีกว่าทับได้ยินทั้งหมดเขาเดินเข้าไปหาทั้งสองเรียบจริงใจว่าขอโทษนะครับผมเป็นคนที่ขับรถชนคุณเฟื่องครับสร้อยทองมองทับที่ถอดเสื้อสูทออกแล้วแต่หัวจรดเท้าลุกพรวดเผชิญหน้ากระชากเสียงอย่างไม่เกรงใจว่าขับรถประสาอะไรถ้าสามีตนเป็นอะไรไปเขาจะรับผิดชอบไหวไหมไม่ต้องเป็นห่วงครับผมรับรองว่าจะรับผิดชอบทุกอย่างสร้อยทองหางตามองอย่างไม่เชื่อบอกให้เขาถ่ายสำเนาบัตรประชาชนและเขียนที่อยู่ที่ทำงานและหาคนมารับรองด้วยเผื่อหาตัวไม่เจอจะได้เอาเรื่องกับคนที่รับรองทับดึงกระเป๋าเงินจากกระเป๋าหลังกางเกงหยิบนามบัตรยื่นให้บอกว่านี่คือนามบัตรของตนสร้อยทองปลายตามองไม่เชื่อว่าเป็นของเขาจนสร้อยสนเรียกแม่เตือนสติก็ถูกย้อนถามว่าทำไมฉันพูดผิดตรงไหนผมรับรองด้วยเกียรติทั้งหมดที่มีว่าทุกอย่างในนามบัตรนี้เป็นความจริงครับคุณสามารถตรวจสอบได้ทับส่งนามบัตรที่ด้านหนึ่งเป็นรูปโรงแรมพฤกษานนท์สร้อยทองมองแวบเดียวก็เปยว่าอ๋อทำงานโรงแรมพฤกษานนท์ก็ยังดีที่มีงานทำสร้อยสนเรียกแม่เบาๆอีกครั้งและมองทับอย่างเกรงใจพลางพลิกนามบัตรอีกด้านดูเห็นรูปทับอยู่มุมหนึ่งอ่านเบาๆทับพฤกษานนท์ทำไมนามสกุลเดียวกับชื่อโรงแรม
อ่านต่อแล้วอุทานมองหน้าทัพอย่างตกใจเอ๊ะกรรมการผู้จัดการทัพมองสร้อยสนนิ่งๆเหมือนเดิมนักเรียนจากขบวนพาเหรดสีกลับเข้าโรงยิมที่แปลงเป็นห้องพักบรรยากาศค่อยข้างชุลมุนเพื่อนๆของเฟื่องระดาพากันเข้ามาชมและแสดงความยินดีการด่าฟันธงว่าสีเราต้องได้ขบวนพาเหรดที่1ชัวร์ขณะนั้นเองอาจารย์ท่านหนึ่งเดินเข้ามามองหาแล้วกวักมือเรียกเฟื่องระดาไปหาเฟื่องระดาเดินไปหาอาจารย์ฟังอาจารย์พูดและอุทานตกใจพ่ออาจารย์บอกให้ใจเย็นๆแต่เฟื่องระดาวิ่งเตลิดออกไปแล้วการดาถามอาจารย์ว่ามีอะไรเหรอคุณพ่อของระดาโดนรถชนตอนนี้อยู่ในห้องฉุกเฉินจ้ะทุกคนตกใจมองหน้ากันอึ้งฝ่ายสร้อยทองพอรู้ฐานะที่แท้จริงของทัพก็ขอโทษและเปลี่ยนท่าทีจากหน้ามือเป็นหลังมือเรียกทัพว่าท่านทุกคำซ้ำตำหนิว่าตนเตือนคุณเฟื่องเรื่องชอบเดินคุยโทรศัพท์แล้วแต่เขาไม่เชื่อแล้วก็เกิดเรื่องจนได้ทำให้ท่านต้องเสียเวลาทัพขอร้องให้เรียกชื่อตนแทนคำว่าท่านและเป็นฝ่ายขอโทษสร้อยทองบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุจริงๆสร้อยทองทำท่าจะชวนทัพคุยอีกยาวจนสร้อยสนเตือนว่าให้ออกไปดูระดาหน่อยไหมสร้อยทองก็ตำหนิทันทีว่าโทรไปตั้งนานแล้วทำไมยังไม่มาใช้ไม่ได้เลยขนาดพ่อจะเป็นจะตายยังไม่รู้จักเป็นห่วงสร้อยสนบอกว่าวันนี้ที่โรงเรียนมีกีฬาสีคงยังยุ่งอยู่สร้อยทองเลยจะอยู่คุยกับทัพต่อแต่ทัพขอตัวไปโทรศัพท์เรื่องงานพอทัพไปสร้อยสนติงแม่ว่าเปลี่ยนท่าทีกับคุณทัพเร็วมากไปเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเห็นว่าเพราะเขารวยใช่ก็เพราะเขารวยนะสิแกจะให้ฉันไปจิกกัดเขาได้ยังไงฉันก็ทำถูกแล้วนี่อ่อนน้อมถ่อมตนกับเขามากๆเขาจะได้เห็นใจให้ค่าทำขวัญเราเยอะๆไงล่ะฉันทำผิดตรงไหนสร้อยทองลอยหน้าฉอดๆและสะบัดไปนั่งจนสร้อยสนอึ้งเฟื่องระดาไปถึงโรงพยาบาลทั้งที่อยู่ในชุดดัมเมเยอร์ถามเจ้าหน้าที่ว่าห้องฉุกเฉินอยู่ไหนเจ้าหน้าที่บอกว่าอยู่ชั้น2เชิญขึ้นลิฟต์ด้านหน้านั่นเลยเฟื่องระดาไปกดลิฟต์แต่ลิฟต์ยังไม่มาเธอจึงวิ่งไปขึ้นบันไดที่ชั้น2ทับแยกจากสร้อยทองแล้วตรงมากดลิฟต์ยืนรอครู่หนึ่งลิฟต์ยังไม่มาจึงเปลี่ยนใจเดินไปจะลงบันไดที่มุมตึกขณะที่กำลังเลี้ยวมุมตึกนั่นเองก็ถูกเฟื่องระดาที่วิ่งตะบึงมาชนอย่างแรงจนทับเซไปติดผนังและเฟื่องระดาเองก็ล้มก้นจำเบ้าทับตกใจถลาจะไปช่วยแต่เฟื่องระดาลุกขึ้นอย่างเร็วยกมือไหว้ขอโทษค่ะห้องฉุกเฉินตรงไหนคะทางนั้นครับทับผายมือไปทางห้องฉุกเฉินเฟื่องระดาวิ่งอ้าวไปอย่างเร็วทับมองตามไปอย่างสงสัยที่หน้าห้องฉุกเฉินสร้อยทองกับสร้อยสนยังคงนั่งรอฟังข่าวเฟื่องอย่างกระวนกระวายใจสร้อยสนบ่นว่าทำไมช้าจังเมื่อไหร่หมอจะออกมาสักทีถูกสร้อยทองเหน็บว่าทำท่าอย่างกับคุณเฟื่องเขาเป็นพ่อแท้ๆของแกถึงคุณลุงจะไม่ใช่พ่อแท้ๆแต่ก็มีพระคุณยิ่งกว่าพ่อแท้ๆของสนอีกแม่ก็รู้นี่คะพ่อแท้ๆยังทิ้งสนไปอย่างไม่ใยดีถ้าเราไม่ได้คุณลุงเรา2 คนคงแย่รู้แล้วพอทีเลิกพูดได้แล้วแกอยากจะห่วงก็ห่วงไปฉันไม่ได้ว่าอะไรสร้อยทองตัดบทอย่างรำคาญก็พอดีเฟื่องระดาวิ่งพรวดเข้ามาถามทั้งสองว่าพ่อเป็นยังไงบ้างสร้อยทองบอกว่ายังไม่รู้ตนก็รออยู่เป็นห่วงพ่อหนูจะแย่อยู่แล้วมองเฟื่องระดาที่แต่งหน้าและแต่งชุดดัมเมเยอร์อย่างพินิจพิเคราะห์ระดาแต่งตัวแต่งหน้าแบบนี้สวยมากเลยนะจ๊ะน้าขอถ่ายรูปไว้หน่อยเฟื่องระดายิ้มฝืนๆให้สร้อยทองถ่ายรูปไว้หลายรูปทับยืนดูและได้ยินสร้อยทองเรียกระดาก็ฉุกคิดถึงคำฝากฝังของเฟื่องก่อนหมดสติเขาพึมพำระดามองเฟื่องระดาอย่างพินิจพิจารณาพอดีหมอเดินออกมาเฟื่องระดาถลาเข้าไปถามว่าพ่อเป็นยังไงบ้างปลอดภัยแล้วใช่ไหมทั้ง3มองหน้าหมออย่างร้อนใจรอคำตอบเสียใจด้วยนะครับหมอพยายามเต็มที่แล้วไม่จริงเฟื่องระดาร้องสุดเสียงแล้วเป็นลมไปทันทีทับรับไว้ทันเขามองหน้าเธอในอ้อมแขนอย่างสงสารสะเทือนใจและรู้สึกผิดมากเฟื่องระดาเป็นลมนอนพักอยู่ในห้องผู้ป่วยมีสร้อยสนเฝ้าอยู่อย่างห่วงใยพอเฟื่องระดาลืมตารู้สึกตัวก็ลุกพรวดขึ้นนั่งทันทีสร้อยสนรีบจับตัวไว้บอกให้ช้าๆเฟื่องระดาเล่าว่าตนฝันร้ายมากฝันว่าพ่อตายแล้วสร้อยสนพูดไม่ออกเฟื่องระดายกมือลูบหน้าตนเองถามว่าตนเหนื่อยที่เดินพาเหรดจนเป็นลมใช่ไหมโล่งอกไปทีที่เป็นแค่ความฝันสร้อยสนตั้งหลักพูดช้าๆอย่างเห็นใจว่าระดาไม่ได้ฝันทุกอย่างเป็นความจริงคุณลุงเสียแล้วระดาถึงได้เป็นลมเฟื่องระดาเงียบงันไปจนสร้อยสนไม่สบายใจขอให้พูดอะไรสักหน่อย
พ่ออยู่ไหนคะพี่สนระดาอยากเจอพ่อสร้อยสนข่มน้ำตากลั้นสะอื้นพยักหน้าเบาๆแล้วพาเฟื่องระดาไปพบกับความจริงที่ห้องพักศพก่อนเปิดผ้าคลุมศพออกสร้อยสนบอกให้เฟื่องระดาทำใจดีๆไว้คุณลุงท่านได้พักแล้วเฟื่องระดาผวากอดร่างเฟื่องร้องไห้โฮทับกับสร้อยทองเข้ามาเงียบๆเฟื่องระดากอดร่างเฟื่องบอกให้พ่อตื่นขึ้นมาดูตนเดินพาเหรดพ่ออยากเห็นตนใส่ชุดดำมาเยอร์ตนได้ใส่แล้วพ่อลืมตามมาดูสิตนอยากถ่ายรูปกับพ่อสร้อยสนร้องไห้อย่างกลั้นไม่อยู่ทับมองอย่างสะเทือนใจมีแต่สร้อยทองที่เดินเข้าไปประคองเฟื่องระดาขึ้นมาบอกว่าระดาอย่าทำแบบนี้เลยจ้ะคุณพ่อไปสบายแล้วอย่าให้ท่านเป็นห่วงนะระดาไม่อยากให้พ่อตายคณะสร้อยทำไมพ่ออายุสั้นแบบนี้เฟื่องระดาหันซบอกสร้อยทองร้องไห้สะอึกสะอื้นนี่ถ้าไม่เดินไปคุยโทรศัพท์ไปก็คงไม่โดนรถชนหรอกน้าเตือนหลายครั้งแล้วเฮ้ยเฟื่องระดาชะงักผลักจากสร้อยทองถามอย่างเอาเรื่องว่าคนที่ขับรถชนพ่ออยู่ไหนสร้อยทองอึกอักไม่พูดแต่มองไปที่ทับพอเฟื่องระดามองตามไปทับบอกอย่างสุภาพบุรุษยอมรับผิดว่าผมเป็นคนขับรถชนคุณพ่อของหนูเองผมจะชดใช้เหรอเฟื่องระดาขัดขึ้นทันควันปาดเข้าทุบตีทับอย่างสติแตกโดยทับไม่ตอบโต้อะไรเลยไม่มีอะไรมาชดใช้ชีวิตพ่อของฉันได้คนเลวคนใจร้ายฆ่าพ่อฉันทำไมสร้อยทองด่าเฟื่องระดาว่าทำบ้าอะไรหยุดเดี๋ยวนี้พลางดึงออกไปสร้อยสนหายตกใจก็เข้าไปช่วยแม่และห้ามเฟื่องระดาแต่เฟื่องระดาไม่หยุดสร้อยทองจึงตบหน้าฉาดใหญ่จนเฟื่องระดาชะงักฟังให้ดีนะระดาคุณทัพไม่ได้เป็นคนผิดมีพยานเห็นเหตุการณ์หลายคนว่าพ่อเราเดินคุยโทรศัพท์จนไม่เห็นสัญญาณไฟเป็นใครก็ชนทั้งนั้นตั้งสติให้ดีเลิกทำร้ายเลิกต่อว่าคุณทัพได้แล้วเข้าใจไหมเฟื่องระดาหยุดทุบตีแต่ยังกำมือจ้องจิกทับอย่างเจ็บใจโกรธแค้นทับได้แต่มองอย่างไม่สบายใจทับกลับถึงคฤหาสน์แล้วแต่ยังนั่งหลับตาซึมเครียดอยู่ในรถภาพของเสียงร้องไห้คร่ำครวญของเฟื่องระดายังตามหลอนเขาอยู่ตลอดเวลาคำถามที่ว่าฆ่าพ่อฉันทำไมเหมือนตราบาปที่บาดลึกในชีวิตของเขาพอลืมตาขึ้นก็เห็นดวงใจแม่บ้านเก่าแก่ยืนมองอยู่หน้าตึกท่าทางไม่สบายใจเขารีบเปิดประตูรถลงไปถามว่ามีอะไรหรือเปล่ามารอรับตนถึงรถดวงใจเล่าว่าหนูลูกแก้วกลับจากที่โรงเรียนแล้วยังไม่ยอมทานอะไรเลยถามก็ไม่ยอมตอบทับบอกว่าคงโกรธตนเดี๋ยวตนไปจัดการเองป้าไปพักผ่อนเถอะทับเดินไปที่ห้องอาหารเห็นสาผู้ช่วยดวงใจแล้วคนรับใช้ของทัพกำลังประหล่อให้ลูกแก้วที่นั่งกอดอกปากยื่นหน้าบูดให้ทานข้าวทัพพยักหน้าให้สาออกไปแล้วเดินเข้าไปจะโอบกอดลูกแก้วลูกแก้วจะลุกหนีทัพรีบคว้าตัวไว้ซุดตัวลงพูดอย่างอ่อนโยนจริงจัง